มือถือฉันหายไปต่อหน้าต่อตาแล้วเสียงครืดลากไปกับพื้นคอนโดฉันเพิ่งอกหักนั่งดูคลิปหมูเด้งวนจนยิ้มไม่ออกน้ำตาจะไหลอยู่แล้วตอนนั้นเองทองเอกแมวส้มอ้วนขี้หึงกระชากมือถือจากโซฟาลากไปวางตรงหน้าพรมแล้วจ้องฉันเหมือนสั่งให้ดูโมจิพุดเดิ้ลตัวเล็กสายแอคติ้งวิ่งมาประจำตำแหน่งพอฉันเงยหน้าทั้งคู่เริ่มโชว์ทันทีทองเอกทำท่ากระเด้งสั้นๆแล้วกลิ้งต่อเนื่องเหมือนลูกชิ้นโมจิกระโดดหมุนตีลังกาเล็กๆแล้วแกล้งทำหน้าช็อกเหมือนคลิปดังทุกครั้งที่ฉันเผลอสะอื้นทองเอกจะหยุดหันมาส่งเสียงงึมงำแล้วผลักหัวโมจิให้เล่นต่อฉันเลยคว้าอีกเครื่องเปิดกล้องถ่ายและเห็นความจริงในไฟล์เก่าทุกคืน2 ตัวซ้อมท่านี้เป็นชุดมีจังหวะมีพักหายใจมีท่าปิดท้ายล้มพร้อมกันพอฉันหลุดหัวเราะทั้งน้ำตาโมจิวิ่งมาซบทองเอกยื่นหน้ามาถูแก้มเหมือนบอกว่าคลิปไหนก็แพ้ทีมบำบัดใจของบ้านนี้